ไม่กี่วันที่แล้วที่ชีวิตฉันยังจมอยู่ที่เดิมยังเศร้าเหมือนเดิมยังเหงาเหมือนเดิมเป็นคนที่ไม่ยอมไปจากความหลังแล้วเธอก็ลอยเข้ามาอย่างกับว่ามันเป็นฉากหนึ่งในหนังตอนที่ตัวเอกชีวิตมันพังทันใดนั้นอัศจรรย์ก็มาถึงเกิดเป็นลำแสงที่กระแทกความมืดมิดจนกระจายให้ฉันนับหนึ่งกับโลกวันใหม่กับคนที่ปรากฏกายตรงหน้าฉันซึ่งก็คือเธอ